นาฬิกาซีรีส์ซามูไรจากไซโก้เนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมชื่นชอบที่สุดเลยนะครับด้วยความที่ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะมาแนวเหลี่ยมๆมีสันมีมุมชัดเจนมีความคมของเส้นสายคือเห็นแล้วแบบมันถูกชะตายังบอกไม่ถูกนะแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาใหญ่หลวงของผมเลยในตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือซามูไรเนี่ยขนาดเคสไซส์มันจะใหญ่พอสมควรนะครับจริงๆต้องบอกว่าใหญ่มากเลยแหละมันประมาณ44มิลซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่ผมเนี่ยค่อนข้างจะใส่ยากละแต่ก็ยังโชคดีที่ซามูไรเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ทรงเคสมันใส่ง่ายนะครับที่ผ่านมาผมก็เลยสามารถใช้งานเคส44มิลได้แบบโอเคยังพอได้อะไม่ได้ยากมากอะไรแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมก็ต้องเซอร์ไพรส์มากๆนะครับที่ทางไซโก้มีการอัปเดตตัวซามูไรออกมาใหม่โดยที่ขนาดเคสไซส์เนี่ยมันเล็กลงมากๆนะครับแล้วก็มีการอัปเดตหลายอย่างมากๆเลยที่ผมเนี่ยเฝ้ารอมานานนะว่าเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนแปลงสักทีซึ่งไซโก้ก็ได้มีการปรับปรุงหลายๆอย่างให้ดีขึ้นนะแต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็จะมีความงงๆเล็กน้อยนะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงนาฬิกาซามูไรเรือนใหม่ตัวนี้นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยตั้งชื่อใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นนินจาอะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นซามูไรที่มันดูเล็กลงอ่ะมันก็เลยแบบอาจจะลดสเกลลงมาหน่อยไม่ได้ใส่เสื้อเกาะอะไรดูเวอร์วังละเป็นเกาะเล็กๆบางๆคล่องตัวก็เลยเรียกว่าเป็นนินจานั่นเองซึ่งแล้วแต่เลยจะเรียกว่าอะไรนะครับแต่ผมขอเรียกว่าเป็นนิวซามูไรแบบง่ายๆแล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูที่หน้าปัดกันก่อนนะตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยกลิ่นอายมันยังคงเป็นซามูไรที่ดูเหมือนเดิมอยู่นะครับคือยังไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากโอเคมาร์เกอร์มันอาจจะเปลี่ยนทรงนิดหน่อยตัวเข็มมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดไม่เทียบจริงๆก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับภาพรวมมันจะดูมีความแหลมๆขึ้นมีปลายที่มันมีมุมสามเหลี่ยมมากขึ้นแต่ถ้าเกิดดูผ่านๆเนี่ยโอเคอาจจะรู้สึกใกล้ๆกับตัวก่อนได้อยู่นะครับยังไม่ได้ต่างกันแบบกระโดดเยอะมากคือก็ยังคงคอนเซปต์ความเหลี่ยมความมุมได้ไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนหน้าปัดด้านในสีดำเนี่ยจะเป็นหน้าปัดที่ดูไม่ค่อยมีความซันเบิร์สนะจะดูเป็นดำด้านๆเลยนะครับดูเรียบๆแล้วก็สกรีนโลโก้ด้านบนด้านล่างก็เป็นออโตเมติกมีสเปคกันน้ำบอกไว้200 เมตรประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะมากแล้วก็มาร์เกอร์ทั้งหลายเนี่ยจะมีลูมิไบต์ที่มีความนูนขึ้นมาจากตัวมาร์เกอร์เยอะนะคือแบบจะยกขึ้นมาชัดเจนมากเลยอ่ะดังนั้นเข้าที่มืดเรือนนี้เรืองแสงได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับคือเรียกว่าวาบกระแทกตาจนน่าตกใจเลยทีเดียวนะส่วนตัวเครื่องเนี่ยอันนี้ยังเป็นเครื่องเดิมอยู่นะครับเหมือนกับตัวซามูไรก่อนหน้านี้เลยก็คือตระกูล 4R35 สำรองพลังงานยังไม่ได้เยอะมากนะครับอยู่ได้ประมาณ41ชั่วโมงแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็นสกรูดาวคราวนะกริปการหยิบจับการหมุนเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับสามารถหยิบจับได้แน่นหนาดีแล้วก็ไม่บาดนิ้วด้วยคลายออกมาปั๊บเนี่ยหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับแล้วก็ดึงออกมาทีนึงสามารถตั้งช่องวันที่ได้ซึ่งช่องวันที่ของเรือนี้เนี่ยจะซ่อนแบบเนียนๆอยู่ด้านขวาล่างแบบนี้เลยนะครับก็เป็นดีไซน์อย่างหนึ่งที่ Prospect รุ่นใหม่ๆเนี่ยเริ่มมีการซ่อนช่องวันที่แบบเนียนๆหลบมุมละไม่ได้มาเบียดเบียนตัวมาร์เกอร์ด้านขวาแล้วนะครับซึ่งผมชอบนะมันทำให้นาฬิกาดูบาลานซ์ดีนะครับสมมาตรซ้ายขวามากๆเลยแล้วก็ช่องวันที่เนี่ยตัวพื้นช่องมันจะเป็นสีดำด้วยเนียนไปกับหน้าปัดมากๆแล้วก็ดึงมาจนสุดอันนี้ก็เป็นการหมุนตั้งเวลาทั่วๆไปนะครับใช้งานเสร็จก็เกลียวกับเข้าไปแบบนี้ส่วนตัวกระจกของเรือนนี้เนี่ยผมว่าอาจจะเป็นจุดแรกเลยที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกงงๆกับไซโก้นิดหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดเรายังจำกันได้นะครับรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยไซโก้มีการเปิดตัวนาฬิกา King Samurai ออกมาก็คือเป็นการนำเอาซามูไรรุ่นปกติมาอัปเกรดวัสดุนะครับตัวขอบเบเซลก็จะเป็นเซรามิกแล้วนะครับตัวกระจกก็เป็นแซฟไฟร์ละคือวัสดุพรีเมียมขึ้นมากๆแต่ว่าพอมันเป็นนิวซามูไรรุ่นล่าสุดเนี่ยตัวกระจกเนี่ยกลับกลายไปเป็นฮาร์ดเหล็กคริสตัลเหมือนกับตัวแรกๆของซามูไรนั่นเองนะครับก็คือเหมือนแบบเป็นการดาวเกรดตัวกระจกลงไปจาก King Samurai ไม่ได้เป็นแซฟไฟร์แล้วนะการตัดแสงก็ถือว่าทำได้กลางๆนะครับบางมุมก็เคลียร์ดีบางมุมก็อาจจะมีสะท้อนอยู่บ้างซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะไม่โอเคนะครับที่ปกติเราได้แซฟไฟร์มาแล้วในตัวก่อนหน้านี้เนี่ยราคาค่าตัวก็ใกล้ๆกันด้วยแต่ว่าอันเนี้ยทำไมถึงแบบลดเกรดลงไปกลับไปเป็นฮาร์ดเหล็กเหมือนเดิมนะครับก็งงๆอยู่เล็กน้อยเหมือนกันถัดมาที่เบเซลอินเสิร์ตนะครับถ้าเกิดเป็น King Samurai เนี่ยเราจะได้เซรามิกแล้วนะครับก็คือจะการรอยขีดข่วนได้ดีมากๆแล้วก็จะมีความเงาแวววาวมากๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจากสเปคที่ผมหาข้อมูลมานะเขาจะบอกว่าเป็นวัสดุที่ทำมาจากโลหะนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นพวกสแตนเลสสตีลเคลือบสีมาอะไรแบบนี้นะดังนั้นแน่นอนเรื่องความคงทนเนี่ยก็จะไม่เท่ากับเซรามิกแน่นอนนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมก็อาจจะทนกับพวกอินเสิร์ตแบบเก่าๆสมัยนู้นที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับไอ้พวกนั้นจะเป็นรอยง่ายมากตัวพวกเหล็กอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทนทานมากขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกว่าเสียดายอยู่ดีนะครับที่ไม่ให้เป็นเซรามิกมาเหมือนกับ King Samurai ก่อนหน้านี้นะดังนั้นนี่ก็เป็น2จุดหลักๆเลยที่เรียกว่ามีการดาวเกรดลงไปจาก King Samurai ตัวก่อนนะครับซึ่งฟังมาจนถึงจุดนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะคิดแล้วว่าแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะดีกว่าตัวเก่ายังไงเพราะว่าหลายๆอย่างก็ดูแย่ลงนะครับกระจกก็แย่ลง Bezel Insert ก็ดูไม่ได้ทนเท่ากับตัว King Samurai ก่อนหน้า
านี้แล้วซึ่งสิ่งที่เรือนนี้มันมีการพัฒนาขึ้นมาได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับนั่นคือเรื่องของวัสดุตัวเคสแล้วก็การขัดเงาตัวเคสตัวสายต่างๆนานาก็คือถ้าเกิดเราดูที่ texture นะครับแล้วก็การขัดเหลี่ยมมุมของตัวเคสของเรือนนี้เนี่ยต้องบอกว่านี่คือการอัปเกรดที่มันอยู่คนละเลเวลกับตัวซามูไรก่อนหน้านี้เลยนะครับคือซามูไรตัวก่อนเนี่ยมันจะมีการเล่นเลเยอร์ของตัวเคสเนี่ยหลายมิติหน่อยนะแล้วก็เหลี่ยมมุมทั้งหลายเนี่ยพวกสันพวกความคมอ่ะมันจะยังแบบไม่ได้คมมากอ่ะคือลักษณะหน้าตาโอเคมันดูมีเหลี่ยมชัดเจนจริงๆแต่ว่าเวลาเราจับดูอ่ะตัวก่อนมันจะมีความมนๆแล้วก็ดูยังไม่ได้มีความเนี้ยบอะไรมากแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่ามีความเนี้ยบขึ้นแบบมากๆเลยนะครับคือคนละเลเวลกันเลยนะคือดูเป็นนาฬิการุ่นใหม่ได้เลยอ่ะเรียกว่าอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นนาฬิการะดับเดียวกับพวกโชกุนที่มันเป็นตัวท็อปแล้วนะครับการขัดด้านก็แบบ texture เรียบเนียบมากๆแล้วก็จุดที่แบบเป็นไฮไลท์มากๆเลยจริงๆเนี่ยคือเรื่องความบางนะเพราะว่าตัวก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะหนาแล้วก็ใส่ยากอ่ะแต่ตัวเนี้ยเคสไซส์มันก็แบบ41มิลนิดๆนะครับแต่ว่าความบางเนี่ยมันอยู่ที่ 12.4 มิลเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นความบางที่ใส่ได้ดีมากๆนะครับสำหรับนาฬิกาดำน้ำ200 เมตรของไซโก้นะคืออยู่บนข้อแล้วเวิร์กสุดๆเลยนะครับแล้วก็ลักทุลักเนี่ยไม่กลางเลย48.6 มิลเท่านั้นอันนี้วัดจากส่วนที่เป็นเอลิงที่ยื่นที่สุดแล้วนะครับเรื่องไซส์เนี่ยเป็นจุดแรกเลยที่ต้องชมนะแล้วก็น้ำหนักภาพรวมเนี่ยเวอร์ชันตัดสายแล้วเนี่ยอยู่ที่145 กรัมอันนี้ก็จะรู้สึกถึงความแน่นๆความตันๆของตัวเหล็กประมาณนึงนะครับไม่ได้มาแบบทางเบามากอะไรขนาดนั้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นตัวที่มันอัปเกรดขึ้นมาได้อย่างชัดเจนสุดๆเลยเนี่ยคือเรื่องของตัวสายนะครับคือซามูไรเนี่ยในรุ่นก่อนๆนะผมจะมีปัญหากับสายมากเลยคือสายหน้าตามันสวยนะแต่ว่า texture คุณภาพวัสดุการขัดเหลี่ยมมุมคือมันแบบไม่ได้ไปกับตัวเรือนเลยนะครับมันจะดูมนๆมีความเบี้ยวๆนะครับดูไม่เนี้ยบอ่ะแต่อันเนี้ยมันคือการอัปเกรดสายที่เรียกว่ามันดีขึ้นผมว่าน่าจะเกิน 2-3 เท่าอ่ะเพราะว่า texture การขัดก็เนี้ยบมากนะครับความละเอียดของพื้นผิวเนี่ยคือดูดีดูหรูสุดๆส่วนสันส่วนมุมเนี่ยเวลาเรารูปปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกถึงความคมที่มันขัดมาดีอ่ะเรียกว่าคนละเรื่องกับสายตัวเก่าเลยนะดังนั้นก็ต้องบอกว่าเรือนใหม่เนี่ยเหมือนเป็นการเน้นไปที่ตัวเรือนแล้วก็ตัวสายทำให้มันเพรียวลงใส่ง่ายขึ้นดูหรูมากขึ้นแล้วก็เป็นลดทอนเรื่องวัสดุที่มันเป็นขอบเบเซลแล้วก็กระจกไปอะไรแบบนี้นะครับก็คือโยกงบตรงส่วนกระจกกับขอบเนี่ยมาลงกับตัวสายแล้วก็ตัวเรือนแทนซึ่งถามว่าเป็นการเทรดออฟที่คุ้มค่าไหมอันเนี้ยจริงๆน่าจะแล้วแต่คนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ต้องการนาฬิกาที่มันใหญ่ๆนะครับไม่ได้นิดความบางความเพรียวมากผมว่า King Samurai จะตอบโจทย์มากกว่านะเพราะว่าวัสดุมันทนกว่าจริงๆการเป็นกระจกซับไฟร์เนี่ยมันก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีกว่ามากๆนะครับแล้วก็ขอบเซรามิกเนี่ยมันก็เรียกว่าจะไม่เกิดรอยเลยแน่ๆในอนาคตอ่ะดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนข้อมือใหญ่อยู่แล้วนะครับไม่ได้ต้องการความบางอะไรนะครับตัวเดิมก็ใส่สบายอยู่ละผมว่า King Samurai ตัวเดิมเนี่ยจะเหมาะกับเพื่อนๆมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่ต้องการซามูไรแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเดิมมันใหญ่ไปมันรู้สึกเถอะทะเกินมันใส่ยากเป็นคนข้อมือเล็กเหมือนผมอะไรแบบเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์มากกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยความบางความเพรียวของเขาแล้วก็ลักษณะตัวสายที่ดูพรีเมียมมากขึ้นมันก็จะทำให้เวลาใส่เนี่ยมันดูมีความแบบฟินดูมีความเข้ากับข้อมือที่ไม่ได้โอเวอร์ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากกว่านั่นเองนะครับแต่แน่นอนก็ต้องแลกมาด้วยการที่วัสดุมันก็จะไม่ได้ทนเท่ากับ King Samurai ละก็ต้องอาจจะระวังมากขึ้นนะครับมีการดูแลรักษามากขึ้นแต่ว่ากันตามตรงนะคือกระจก Hardlex เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่จะเป็นรอยได้ง่ายมากๆถึงขนาดแบบเอาผ้ามาเช็ดแล้วมันเกิดรอยเลยอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็เป็นกระจกอ่ะดังนั้นกระจกมันทนระดับหนึ่งอยู่ละในการใช้งานมันก็อาจจะมีรอยอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรถึงขนาดแบบรับไม่ได้เหมือนกับพลาสติกคือก็พอทนได้แหละนะครับไม่ได้มีปัญหาเยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นซึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ติดอะไรตรงจุดนี้มากอ่ะผมต้องบอกเลยว่าเรือนนี้จะเป็นหนึ่งในซามูไรที่เข้ากับเพื่อนๆแล้วก็สามารถใส่ใช้งานได้แบบไม่อยากถอดเลยนะครับลองขึ้นข้อกันเลยนะตัวบัคเกิลเนี่ยไมโครแอดจัสให้มา4รูซึ่งถือว่าเหลือเฟือเลยสำหรับนาฬิกาที่ข้อมันเล็กขนาดนี้นะครับอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหแบบผมไม่เคยใส่ซามูไรแล้วรู้สึกฟิตติ้งมันดีมันฟินขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับต้องบอกว่านี่คือการอัปเกรดหน้าตาให้ซามูไรดูดีขึ้นมากๆแบบหลายเท่าเลยนะครับคือความเถอะท่าความใหญ่ความรู้สึกโอเวอร์ไซส์มันหายไปละมันเหลือแต่ความคมความเนี้ยบความเล่นแสงที่มันดูมีราคามากๆซึ่งโอเคเราจะไม่พูดถึงเรื่องวัสดุที่มันสูญเสียไปนะเรื่องของขอบเซรามิกเรื่องของกระจกไอ้ตรงนั้นน่ะเราเข้าใจละว่ามันเทรดออฟมันแลกกับการที่ตัววัสดุของสายนี่มันดีขึ้นมากๆเคสก็ดูขัดเงาดีขึ้นมากๆซึ่งมันทำให้ภาพรวมนาฬิกาเนี่ยดูเป็นนาฬิการุ่นใหม่ที่สวยขึ้นมากๆจริงๆนะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าซามูไรตัวใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เป็นลูกรักของผมแน่นอนนะแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยไซโก้จะผลักดันตัวนี้เยอะๆหน่อยนะครับคือตอนนี้ผมเฝ้ารอแล้วว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีลิมิเต็ดอะไรออกมาถ้ามันออกมาเมื่อไหร่นะผมจะตามเก็บลิมิเต็ดมันแบบรัวๆเลยนะครับอย่างตัวก่อนเนี่ยซามูไรมันก็มีลิมิเต็ดเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าด้วยความที่มันใหญ่ผมก็จะเก็บแค่บางเรือนที่ผมชอบมากๆแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดออกอะไรมาแล้วแบบผมเห็นแล้วโอเคถูกชะ
ตานิดหน่อยเนี่ยผมซื้อละนะครับเพราะว่ามันใส่ง่ายจริงแล้วก็มันเข้ากับข้อมือผมสุดๆเลยจริงๆนะครับเนี่ยเวลาพลิกข้อมือขึ้นลงนะโอ้โหเห็นพวกสายการเล่นเงานี่แบบโอ้โหน้องๆนาฬิกาสวิสราคาหลักแสนเลยเหมือนกันนะครับคุณภาพสายนี่คือดีเวอร์เลยอาจจะติดที่บัคเกิลนิดนึงคือบัคเกิลหน้าตายังดูแบบธรรมดาเฉยๆเหมือนกับรุ่นเก่าอยู่นะครับยังไม่ได้มีความเหลี่ยมมุมมีความเข้ากับสายเท่าไหร่ก็ถ้าอนาคตปรับบัคเกิลให้มันดูคมขึ้นเส้นสายมันชัดเจนมากขึ้นมันก็น่าจะเข้ากับนาฬิกามากกว่านี้นะแต่ผมว่าเท่านี้แค่ตัวเคสกับตัวสายมันมาแบบนี้ผมก็แฮปปี้เลยนะสำหรับการที่ได้ซามูไรหน้าตายังคงเอกลักษณ์เหมือนเดิมอยู่แต่ว่าใส่ได้ง่ายขึ้นเคสไซส์เล็กขึ้นแล้วก็ความบางเนี่ยดีขึ้นเยอะแบบนี้นะครับก็ได้แต่ภาวนานะว่าอนาคตไซโก้จะผลักดันตัวนี้เยอะๆแล้วก็ออกรุ่นพิเศษหรือว่าทำอะไรให้ตัวนี้มีคนมาสนใจเยอะกว่านี้หรือว่าเป็นที่นิยมมากกว่านี้นะครับเพราะว่าผมก็อยากให้ตัวนี้มันดังเหมือนกันนะคือจริงๆตอนที่ตัวนี้เปิดตัวมาเนี่ยมันกระแสมันเงียบมากเลยนะทั้งที่ผมเนี่ยตื่นเต้นมากนะครับคือผมอาจจะตื่นเต้นอยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมเฝ้ารอซามูไรมานานมากแล้วพออัปเกรดทีนึงนี่แบบโอ้โหอย่างกรี๊ดอะแต่ว่าแน่นอนมันออกมา3สีแบบเงียบๆแล้วก็ไม่มีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นะครับก็อาจจะแบบกระแสอาจจะจางๆหน่อยซึ่งผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยที่มีโอกาสลองไปซื้อใช้งานหรือว่าลองไปสวมลองไปทาบบนข้อมือดูนะครับแล้วเพื่อนๆจะเจอของดีที่ซ่อนไว้ที่ไซโก้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเยอะนะแต่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าผลักดันแล้วก็น่าเชียร์มากจริงๆนะครับก็ไปลองเลือกสีกันได้นะครับส่วนราคาของรุ่นใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับบวกลบนิดหน่อยซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะแพงกว่าตัวเก่าพอสมควรนะครับทั้งที่ตัวเก่าวัสดุมันดีกว่าในบางส่วนนะแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับมันเป็นรุ่นใหม่ด้วยเพิ่งออกมาราคาก็ยังไม่ได้ลดเยอะมากยังไงใครที่อยากได้ก็ลองไปหากันดูได้นะครับบน Shopee บน psychoboutique.thailand.com พวกตัวแทนจำหน่ายหรือว่าช็อปไซโก้ทั่วประเทศเนี่ยก็น่าจะมีขายกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ